สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน pattern ในภาษาไทยที่สำคัญกัน วันนี้เราจะเรียนคำว่าไม่ว่า something something ก็ something something ซึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ regardless of something something หรือว่า no matter something something ก่อนที่เราจะมาเรียนกันต่อGrace อยากจะบอกว่า Grace มีคอร์สเป็น audio course ที่เรียกว่า 25 Real Thai Conversations ซึ่งในนั้นจะมี audio 25 audio ที่ Grace อ่านกับคนไทยซึ่งเป็น real speed แล้วก็มี breakdown ของ pattern แล้วก็ grammar แล้วก็คำศัพท์ต่างๆถ้ามีใครสนใจอยากจะพัฒนาภาษาไทยให้เก่งมากขึ้นแล้วก็พูดภาษาไทยเหมือนกับคนไทยมากขึ้นลองเข้ามาดูคอร์สของ Grace นะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ No matter if you like it or not you have to do it ในภาษาไทยคือไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำไม่ว่า no matter ชอบหรือไม่ชอบlike or not like ก็ต้องทำ must do so ไม่ว่าก็แล้วในนี้ subject หายไปไหนคำว่า you อยู่ที่ไหนคะปกติคนไทยชอบ omit the subject ในนี้ก็เลยไม่เห็น subject แต่ว่าถ้าเราอยากจะใส่ subject จริงๆมันจะมาหลังจากคำว่าไม่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพูดโดยมี subject ก็จะกลายเป็นไม่ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบคุณก็ต้องทำตัวอย่างถัดไป no matter what I don't want to go ไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากไปไม่ว่ายังไงคือ no matter what คำว่ายังไงในภาษาไทยคือ how literally คือ how แต่ว่าไม่ว่ายังไงเป็นเหมือนกับ fixed phrase ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า no matter what ก็คือไม่ว่ายังไงไม่ว่าฝนจะตก no matter if it's rain ไม่ว่าแดดจะออก or if it's sunny ก็ไม่อยากไป I still don't want to go usage ของคำว่ายังไงในนี้คล้ายๆกับเวลาที่คุณอยากจะพูด What should we do? What should we do? ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า what แต่ว่าภาษาไทยใช้คำว่า how ภาษาไทยคือทำยังไงดี How should we do it? How should we do it? เวลาที่เราแบบช็อกเหมือนกับ surprise ไม่รู้ทำยังไงดีเราไม่ใช้คำว่า what เราใช้คำว่า how แต่ว่าถ้าเราพูดว่าทำอะไรดีมันเป็นความหมายตามตัวก็คือ what should we do like literally what do you want to do what activity อะไรแบบนี้สรุปก็คือทำยังไงดีเหมือนกับเวลาที่เราช็อกแต่ว่าทำอะไรดีคืออยากถามจริงๆว่าคุณอยากทำกิจกรรมอะไรตัวอย่างถัดไปIf it's true love no matter how poor you are he won't dump you ในภาษาไทยก็คือถ้ารักจริงไม่ว่าจนขนาดไหนก็ไม่ทิ้งหรอกถ้ารักจริง if love real if it's true love if he really love you for real ไม่ว่าจนขนาดไหนไม่ว่าคือ no matter จนขนาดไหน is how poor Grace มีวิดีโอที่ Grace อธิบายเกี่ยวกับคำว่าขนาดไหน Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description นะคะก็ไม่ทิ้งหรอกไม่ทิ้งคือ won't dump ทิ้งคือ to dump หรือว่า to throw the garbage ไม่ something something หลอกก็เป็น pattern ในภาษาไทยที่ใช้กับอีกหลายๆคำได้มันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าคิดมากมันไม่ใช่แบบนั้นหรอก it's not like that เหมือนกับ contradict the thought นิดหน่อยตัวอย่างเช่นภาษาไทยไม่ยากหรอก
ถ้าคุณคิดว่าภาษาไทยยากมันไม่จริงไม่ยากหรอก Come on it's not that hard so I want to contradict your thought ตัวอย่างถัดไป No matter who it is I'm not afraid ในภาษาไทยก็คือไม่ว่าเป็นใครฉันก็ไม่กลัวไม่ว่าเป็นใคร no matter who ฉันก็ไม่กลัวอย่างที่บอกค่ะถ้าใน context มันเคลียร์อยู่แล้วว่าพูดถึงฉันพูดถึง I ก็ไม่ต้องพูดว่าฉันก็ได้ตัวอย่างเช่นไม่ว่าเป็นใครก็ไม่กลัวพูดได้ค่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ No matter what will happen I will love you ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะรักเธอเกิดอะไรขึ้นคือ what will happen ฉันก็จะรักเธอ I will love you มีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่เกรซยังไม่ได้บอกก็คือในประโยคทุกประโยคที่เกรซพูดถึงตัดคำว่าไม่ว่าก็ได้ค่ะตัวอย่างเช่น no matter if you like or not like you must do it ในภาษาไทยสามารถเป็นไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำสามารถเปลี่ยนเป็นชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำโดยการตัดคำว่าไม่ว่าซึ่งความรู้สึกที่ได้ก็คือจะรู้สึกไม่แรงไม่ intense เท่ากับตอนที่มีคำว่าไม่ว่าถ้ามีใครอยากจะดูตัวอย่างของแพทเทิร์นนี้เพิ่มเติมอย่าลืมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะในนั้น Grace จะมี material เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ด้วยเพราะฉะนั้นลองเข้ามาเช็คดูนะคะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้ไม่ว่าอยากหรือไม่อยากก็ต้องตั้งใจเรียนภาษาไทยนะคะ No matter if you want to study Thai or not you have to